วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันนะคะก็วันนี้นะคะเราจะมีพัสดุกันทั้งหมด4ชิ้นเริ่มจากชิ้นแรกกันก่อนได้เลยชิ้นแรกนะคะเป็นตุ๊กตาแบ็คค่ะเราสั่งจากร้านนี้เลยเราขึ้นให้นะคะมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะไปชิ้นถัดไปชิ้นนี้น่าจะเป็นการ์ดนะคะนี่คือการ์ดแชร์การโจปังมาดีมากเลยนะคะจริงๆเรารู้แหละว่าใบนี้เป็นการ์ดอะไรเราจะให้ทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะคะกระต่ายเกลนะคะอยากจะบอกว่าการ์ดใบนี้ก็คือเป็นการ์ดราคาสร้างบ้านใบหนึ่งของพี่เพลงนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการ์ดคีนุแต่ว่ามีราคาที่สูงมากๆที่ค่ะไปชิ้นถัดไปเลยอันนี้ก็น่าจะยังเป็นการ์ดอยู่นะคะอันนี้เป็นการ์ดเยียบุกพี่เทลนะคะคือตอนนี้เราเพิ่งจะเข้าร่มเขียวได้ไม่นานนะคะการ์ดพี่เทลเราก็เลยมียังไม่เยอะนะคะแต่ก็พยายามจะเก็บการ์ดในบั้มใหม่แล้วก็บั้มต่อๆไปนะคะแต่ราคาของการ์ดบั้มเก่านี่คือรุนแรงมากจริงๆค่ะเราไม่สามารถที่จะเก็บได้นี่ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะจะเป็นกล่องกล่องนี้เราได้มาสักประมาณอาทิตย์นึงนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บก็จะมาเก็บของการ์ดที่เองนะคะนี่เป็นกล่องพิงโก้สีขาวนะคะจริงๆเรามีกล่องนี้อยู่อันนี้แล้วคืออันนี้เนาะเป็นไซส์ M หรือ L ไม่แน่ใจน่าจะ M นะคะแล้วก็เราก็อยากได้สีขาวก็เลยซื้อมาเพิ่มค่ะให้สนใจเดี๋ยวเราทิ้งร้านไว้ให้นะคะแล้วก็ไปสอบถามกันได้เนาะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะคะว่าขนาดมันเป็นยังไงอันนี้นะคะเปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นกล่องเปล่าๆเลยไม่มีช่องอะไรแบ่งข้างในอีกเนาะก็จะเป็นช่องเดียวมันน่ารักดีนะคะเราก็เลยชอบในอนาคตก็อาจจะซื้ออีกแต่ว่าซื้อไซส์ที่ใหญ่กว่านี้จะได้มาเก็บของได้เยอะกว่านี้ค่ะถ้างั้นวันนี้ก็ของที่เราได้ก็มีเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีการ์ดมาเพิ่มหรือว่ามีจะแกะอะไรเพิ่มเดี๋ยวเราจะมาชมกันในคลิปถัดไปเนาะขอบคุณมากค่ะ